ทำไมเขา ใช่ขอบคุณนะคะมันเป็นแอดเวนเจอร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เพื่ออะไร I stretch my hands out to the sky. We dance with monsters through the night. Whoa, oh, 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 oh. I'm never gonna look back. Whoa, I'm never gonna give it up. No, please don't wake me now. 2, 3, 4. This is gonna be the best day of my life. My This is gonna be the best day of my life. My I howled at the moon with friends, and then the sun came crashing in. Whoa, oh, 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 oh. But all the possibilities, no limits, just epiphanies. Whoa, oh, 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 oh. I'm never gonna look back. อ๋อโกโปรอยู่อานนท์เราซื้อบัตรมากี่ใบนะ คนละ2 ใบครับ เล่นได้2 เครื่องเล่นนะ บัตรละเท่าไหร่ครับ บัตรละ150 ครับแล้วเล่นได้กี่เครื่องเล่นเราจะมาดูว่าจบแล้วคุ้มหรือไม่ ตายไปเลยความรู้สึกตอนแรกนี่ท่าตื่นเต้นกันนะครับซึ่งน้องต้อง สวัสดีครับ เราเล่นนะครับ กับตัว2 ใบ300 บาท ผมรู้สึกว่าเล่นไปแค่60 บาทโคตรติง มันขอความรู้สึกนะครับ ค่าน้ำมัน ATV ไม่ถึง150ชัวร์กูจะจี้ตูดดิ้งไงไอ้สัตว์ โอ้โห เหยียบเบรกค้างเลย นี่คนนี้นะครับขับไม่เป็นออน เปล่าเอานะครับเดี๋ยวไปฟาร์มโชคชัยต่อเดี๋ยวเจอกันของจริงสเต็กรู้จักเปล่า เดี๋ยวตัดต่อถ้าเกิดไม่ได้ไป ท่าทางจะคนจะไปสเต็กเฮาส์กันเยอะมากกว่าเฮีย คนเป็นนอน บานอาจารย์ทำไมคนเยอะอย่างเงี้ย เยอะมาก ต้องลองเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับมานนท์ โชคชัยสเต็กเบอร์เกอร์ครับ ทำไมเรามาตรงนี้อ่ะ สเต็กเฮาส์แม่งเต็มมีคัดด้วยครับแม่งเต็มทุกที่เลยครับยกเว้นในที่นี่ดูนะครับ ที่นี่ก็เหมือนจะเต็ม แต่ก็ยังกินได้ นอร์เวเกียนนะมึงนอร์เวเกียนแต่แล้วในที่สุดเราก็ได้ใช่ไหมนนท์ ได้แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ไร่องุ่นครับผม สุภัตรานะครับ ไม่ทันอ่านชื่ออะ อะไรองุ่นเราเจอใครดูหน่อยเร็ว เร็วๆไปทายเข้ามาที่ไหนสวัสดี ให้เดี๋ยวก็ตก Clouds. Whoa, oh, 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 oh. I stretch my hands out to the sky. นนท์นี่คือบรรยากาศในหอชายใช่ไหมนนท์ครับทำอะไรอยู่วะ กำลังเล่นเกมครับ โดยเป็นไงกับบรรยากาศหอชาย นี่กูต้องย้ายที่เลย ทำไมอ่ะ Please don't wake me now. เดี๋ยว สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะทำสารคดีสัตว์โลกน่านเลิฟเสียงกลอันไพเราะ